ทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นถังสีที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับผมเป็นถังเล็กนะครับผมจะนำมาทำเป็นสตูครับผมไว้นั่งครับเก็บของด้านในได้ครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับ